วิชาที่ชอบที่สุดเลยก็คือ HRM ก็คือ Principle of Human Resource Management คือชอบตั้งแต่เสิร์ชข้อมูลในสิงคโปร์แล้วว่าเขาเก่งในการ manage people อะพี่มันเป็นอีกหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมคนของสิงคโปร์ถึงมีศักยภาพอะพี่แล้วพอมาได้เรียนจริงเนี่ยก็ทำให้ชอบมากขึ้นไปอีกผมชื่อนิตินัยนุ่มเบาชื่อเล่นชื่อต้อตอนนี้เรียนดิโพลมาอยู่ที่สิงคโปร์ที่แคปแลนด์ก็เริ่มต้นจากเราก็ต้องถามตัวเองว่าเราชอบอะไรเรามีศักยภาพมากแค่ไหนก็ไปเจอแคปแลนด์มันเรียน2 ปีนิดๆแล้วก็มีฝึกงานอีกประมาณครึ่งปีก็เลยตัดสินใจที่ว่าโอเคเราจะเรียนที่แคปแลนด์ดีกว่าเพราะว่าระยะเวลาการเรียนเนี่ยมันสั้นลงเราต้องตั้งใจมากเพราะว่าอยากจบเร็วกว่าคนอื่นเขาเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมมีเพื่อนสิงคโปรเรียนมีเยอรมันมีอินโดมีอินเดียนะมีคนจีนไทยมีแต่ว่าไทยเนี่ยจะน้อยมากในแคปแลนด์เนี่ยที่ผมรู้มามีแค่ไม่กี่คนนะไม่ถึง10 คนมันก็เป็นเรื่องดีนะเราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวด้วยได้ทบทวนได้เรียนรู้เพิ่มเติมเพราะถ้าเกิดว่าเราเจอคนไทยเนี่ยเราก็จะจับกลุ่มคนไทยอีกแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่เจอคนไทยเนี่ยเราก็ต้องไปมีเพื่อนที่เป็นต่างชาติทำให้เราได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นผมเรียนเนี่ยในคอร์สผมมีแค่10 คนเพราะเขาต้องการให้เนื้อหาที่เขาสอนเนี่ยให้นักเรียนได้รับมากที่สุดตอนนี้เพื่อนที่สนิทเลยก็คนมองโกเลียที่สนิทเลยก็จะปรึกษาหรือตลอดว่าassignment ตรงนี้ทำยังไงใครช่วยได้ก็คือช่วยกันทุกคนก็จะมีส่วนร่วมในการเรียนตลอดทั้งในคลาสแล้วก็นอกคลาสคือทุกคนจะเฟรนลี่มากแล้วก็ได้ช่วยกันเวลาเหมือนมีคำถามตรงไหนเราไม่เข้าใจเราก็สามารถถามได้ทั้งครูทั้งเพื่อนถ้าเรียนไม่รู้เรื่องเราสามารถถามอาจารย์หลังคลาสได้เลยเขาจะอยู่ครึ่งชั่วโมงหลังจากคลาสมันเสร็จไปแล้วเขาจะให้อีเมลเรามาเพื่อให้เราตั้งคำถามว่าตรงไหนที่เราไม่เข้าใจหรือว่าจะถาม direct message ไปก็ได้มันมีหลายช่องทางที่เราจะให้เลือกเริ่มแรกที่ผมไปอยู่สิงคโปร์เนี่ยคือเรียน face to face ใช่ไหมเราไม่เข้าใจปุ๊บแล้วก็ยกมือถามได้เลยพอเป็นออนไลน์แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับห้องเรียน face to face เลยนะเขาจะมีการถามคำถามเด็กเพื่อจะดูว่าเด็กตั้งใจเรียนไหมแต่ว่าสอบเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นทำงาน assignment อย่างเดียวมันก็จะยากนิดนึง1 วันนี่เรียนประมาณ3 ชั่วโมงบางอาทิตย์ก็เรียน3 วัน4 วันแล้วแต่ว่าช่วงแรกๆนี้เราจะเรียนทั้งอาทิตย์เพราะเนื้อหามันจะเยอะแต่ว่าหลังๆพอเขาสอนเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อหามันจะน้อยลงเขาจะเป็นคอนซัลทิงซะมากกว่าเราจะได้เห็นหน้าเพื่อนทุกคนแล้วก็คุยกันในห้องเหมือนอยู่เฟสทูเฟสเลย1 วิชาจะสอบทั้งหมด10 ตัวให้เวลา1 เดือนครึ่งพร้อมกับ assignment quiz เนี่ยมันเป็น 20% assignment จะ 80% assignment จะเยอะกว่าแต่ถ้า quiz เนี่ยถ้าเกิดว่าตกเราจะแก้ไม่ได้แต่ถ้า assignment เนี่ยเราจะสามารถ resubmission ได้แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเกณฑ์ของเรามันอยู่ใน resubmission หรือว่าจะ remodule แต่ทางที่ดีอย่าตกดีกว่า Foundation จะเรียน academic skills ก็คือวิทย์คณิตอังกฤษ Finance เรียนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงระดับยากในการใช้ชีวิตจริงในการต้องใช้ Finance ในชีวิตเลยการเงินการวางแผนการเงินการลงทุนการ protect account หรือ data securityวิชา organization ที่เขาสอนเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าเขาจะให้ดูองค์กรที่มัน success แล้วในปัจจุบันที่เราเห็นได้ง่ายๆเลยก็คือพวก Google iPhone หรือว่า Samsung อะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึง successful หรือว่าเขาจะสอนว่าองค์กรยักษ์ใหญ่ขนาดไหนเราต้องมีเรื่อง fail ใช่ไหมพี่พอ fail ปุ๊บเขาจะมีการจัดการยังไงในการดำเนินการต่อหรือว่าทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมในการแก้ปัญหาในทุกๆอย่างที่เขาจะสอนหมดเลยถ้าไม่เรียน foundation มา diploma ยากไหมไม่ถึงกับยากมากแต่ถ้าเราได้เรียน foundation ก่อนเนี่ยก็จะทำให้ง่ายกว่าเรียนทั้งหมดประมาณ8-9 เดือนถึงจะจบดิโพลมาตอนผมอยู่นู่นผมขาดเรียนไปครั้งหนึ่งเพราะว่าผมต้องไปหาหมอเขาก็จะโทรมาเลยไม่เกิน10 นาทีหลังจากคลาสสตาร์ทไปแล้วเนี่ยว่าเราไปไหนเราอยู่ไหนทำไมเราถึงไม่มาเรียนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเหตุผลใช่ไหมเขาก็จะมาร์คเทนเดนซ์เราไว้เลยว่ามันจะลดลงจาก100เหลือ90แล้วถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่า90%แล้วเหตุผลแล้วไม่มี 2-3 รอบเนี่ยก็จะบอกเลยว่าคุณจะโดนออกจากการเรียนเพราะคุณไม่มีความรับผิดชอบมากพอมันจะเป็นอย่างนั้นเลย ใช้ชีวิตในนิวซีแลนด์กับใช้ชีวิตในสิงคโปร์ต่างกันยังไง
นิวซีแลนด์สิงคโปร์นี่ไม่ต่างนะการใช้ชีวิตในแต่ละวันความรับผิดชอบที่เราต้องจัดการคือทุกอย่างเดินไปเรียนเทคบัสมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราโตเป็นผู้ใหญ่มันก็เลยรู้สึกว่าการอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะแอคทีฟตัวเองมากกว่าเขาบอกว่าค่าครองชีพในสิงคโปร์มันสูงมากจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไหมมันก็ไม่ได้แพงมากแค่ค่าเงินมันแพงเฉยๆก็แล้วแต่เราว่าจะใช้จ่ายยังไงจะ manage เงินในกระเป๋าตังค์ตัวเองยังไงเหมือนข้าวอย่างเงี้ย$2 $3ไม่เกิน7เหรียญในแต่ละมื้อค่าที่พักค่า accommodation ของเขานี่จะแพงหน่อยนะแพงแต่ว่ามีทุกอย่างที่เราต้องการไอ้ที่ผมไปอยู่เนี่ยผมไปอยู่ห้องนึงอยู่4คนจะเป็น2ห้องนอนห้องนอนละ2คนเขาจะมีแม่บ้านให้มาทำความสะอาดทุกอาทิตย์ละ1 ครั้งก็มีห้องครัวให้มีห้องดูหนังฟังเพลงมีสระว่ายน้ำคอนโดมีสระว่ายน้ำให้มีสถานที่เล่นเทนนิสก็มีบาสเกตบอลมีห้องสมุดมีหมดข้างๆตึกนี่จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเลยคือสะดวกมากร้านข้าวก็อยู่ซ้ายมือซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ขวามือแล้วก็บัสอยู่ตรงกลางก็คือสะดวกมากจะไปไหนเอ็กเซนต์ฟังยากไหมเราจะไม่ค่อยชินหูเท่าไหร่แต่ว่าการเรียนการสอนของเขามันก็ยังดีเพราะว่าเอ็กเซนต์มันไม่ได้มีปัญหากับเรื่องการเรียนคือทุกอย่างที่คิดไว้ทั้งตอบโจทย์ถูกใจทุกอย่างดีหมดสิ่งที่เขาสอนเนี่ยมันจะเป็นความรู้ทั้งหมดมันหนักแน่นมากเหมือนในไทยเนี่ยเราเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยเราเรียนไปเรายังไม่รู้เลยว่าอนาคตเราจะใช้หรือเปล่าซึ่งผมเคยไปถามครูคนหนึ่งว่าทำไมที่นี่เขาเรียนไม่ยากเหมือนที่ไทยเลยเขาก็ตอบมาว่าเราจะเรียนให้ยากทำไมในเมื่อในอนาคตเราไม่ได้ใช้เราใช้แค่นี้เราก็ต้องเรียนแค่นี้เป็นคำที่ว่าผมชื่นชอบมากเลยตอนที่ผมมาอยู่สิงคโปร์และได้ถามอาจารย์มันก็ถูกอย่างที่เขาพูดแนะนำเลยอันนี้ใครที่สนใจนี่คือไปได้เลยอันนี้แนะนำเพราะว่าไปศึกษามาเองกับตัวติดต่อเอเจนซี่ตั้งแต่เรียนYear 11ที่นิวซีแลนด์ที่นี่ดูแลดีทุกอย่างเรื่องเด็กเรื่องเรียนเรื่องการใช้ชีวิตโค้ชทุกอย่างคือดูแลดีหมดแนะนำเลย